ความไม่เที่ยงคือความจริงของโลกสวัสดีครับท่านผู้สนใจฟังธรรมทุกท่านวันนี้ขอชวนทุกท่านมาฟังธรรมะเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้และสอนย้ำตลอดชีวิตของพระองค์นั่นคือคำว่าความไม่เที่ยงคำว่าความไม่เที่ยงฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเข้าใจจริงแล้วจะเปลี่ยนวิธีมองโลกเปลี่ยนวิธีมองชีวิตและเปลี่ยนวิธีมองความทุกข์ไปโดยสิ้นเชิง 1. ความไม่เที่ยงคือความจริงไม่ใช่ความคิดพระพุทธเจ้าตรัสว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นธรรมดาที่ต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปความไม่เที่ยงไม่ใช่แนวคิดปลอบใจไม่ใช่การคิดบวกแต่คือความจริงของสรรพสิ่งร่างกายเราไม่เที่ยงอารมณ์ไม่เที่ยงความสุขไม่เที่ยงความทุกข์ก็ไม่เที่ยงแม้แต่ความคิดในหัวเราตอนนี้ก็เปลี่ยนไปทุกวินาทีลองสังเกตง่ายๆเมื่อเช้าเราอารมณ์หนึ่งตอนนี้อารมณ์หนึ่งเย็นนี้ก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนี่แหละความไม่เที่ยงมันกำลังสอนเราอยู่ตลอดเวลาแต่เรามักไม่ฟัง 2. ทำไมเราเป็นทุกข์เพราะเราไม่ยอมรับความไม่เที่ยงเหตุผลที่มนุษย์เป็นทุกข์ไม่ใช่เพราะโลกไม่เที่ยงแต่เพราะเราอยากให้สิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นสิ่งที่เที่ยงอยากให้ความสุขอยู่ตลอดอยากให้คนรักเหมือนเดิมอยากให้ร่างกายแข็งแรงตลอดไปอยากให้ชีวิตเป็นอย่างที่ใจอยากได้เมื่อโลกไม่เป็นอย่างใจใจก็ทุกข์โกรธเสียใจผิดหวังกลัวพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นยึดในสิ่งที่แท้จริงแล้วไม่มีอะไรให้ยึดได้ถาวร 3. เห็นความไม่เที่ยงเท่ากับเห็นครูถ้าเราเห็นความไม่เที่ยงถูกต้องความไม่เที่ยงจะไม่ใช่ศัตรูแต่จะกลายเป็นครูที่ดีที่สุดมันสอนว่าอย่าประมาทในชีวิตอย่าหลงยึดในอารมณ์อย่าคาดหวังจนเกินจริงเมื่อสุขมารู้ว่าสุขไม่เที่ยงเราจะไม่หลงเมื่อทุกข์มารู้ว่าทุกข์ไม่เที่ยงเราจะไม่จมนี่คืออิสรภาพทางใจที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็น 4. ความไม่เที่ยงไม่ได้ทำให้ชีวิตหมดความหมายหลายคนกลัวคำว่าไม่เที่ยงคิดว่าถ้าไม่เที่ยงแล้วจะทำดีไปทำไมจะพัฒนาตัวเองไปทำไมแต่ในพุทธศาสนาความไม่เที่ยงทำให้ชีวิตมีคุณค่ามากขึ้นเพราะรู้ว่าทุกอย่างเปลี่ยนเราจึงใช้เวลาที่มีอย่างมีสติทำความดีโดยไม่ผัดวันฝึกใจไม่รอให้แก่หรือป่วยก่อนคนที่เห็นความไม่เที่ยงจะไม่ใช้ชีวิตแบบหลงเพลินแต่ใช้ชีวิตแบบรู้ตัว 5. วิธีฝึกเห็นความไม่เที่ยงในชีวิตประจำวันไม่ต้องรอเข้าวัดไม่ต้องรอเข้าป่าแค่เริ่มจากสิ่งง่ายๆเวลามีอารมณ์แรงๆให้รู้ว่าอารมณ์นี้ไม่เที่ยงเวลามีปัญหาให้บอกตัวเองว่าสิ่งนี้กำลังเปลี่ยนเวลามีความสุขให้รู้ว่าสุขนี้ไม่ใช่ของเราฝึกดูไม่ต้องผลักไม่ต้องไสฝึกรู้ไม่ต้องยึดนี่คือการเจริญสติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง 6. เป้าหมายสูงสุดคือใจที่ไม่หวั่นไหวเมื่อเห็นความไม่เที่ยงบ่อยๆใจจะค่อยๆวางความยึดวางความกลัววางความคาดหวังและวันหนึ่งใจจะไม่ทุกข์ไปกับสิ่งที่เปลี่ยนแม้โลกจะผันผวนใจยังตั้งมั่นนี่คือเส้นทางแห่งปัญญานี่คือหนทางแห่งความพ้นทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและมอบให้มนุษยชาติสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านไม่เพียงฟังเรื่องความไม่เที่ยงแต่เห็นมันจริงๆในชีวิตเมื่อเห็นความไม่เที่ยงความยึดจะค่อยๆคลายเมื่อความยึดคลายความทุกข์จะค่อยๆเบาบางและนั่นแหละคือก้าวแรกของอิสรภาพทางใจตามคำสอนของพระพุทธเจ้าขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุ